อืมสวัสดีจ้าเมื่อนี้ก็มาพบช่องส้มตาพาแซมมากินแบบบ้านๆสไตล์แบบส้มเนาะวันนี้ส้มก็ได้น้ำตกหมูน้ำตกแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแจวเส้นหยอดความเผ็ดด้วยจ้ะลวกผักแล้วก็มะแตง